การสแกนค้นหาช่องสัญญาณขั้นตอนการเข้าสู่เมนูกดปุ่มฟังก์ชัน1 ครั้งแล้วตามด้วยหมายเลข 9เครื่องจะทำการสแกนหาช่องสัญญาณความถี่ที่ใช้งานอยู่ในขณะนั้นการสแกนจะเริ่มตั้งแต่ช่องที่ใช้งานครั้งหลังสุดและหากต้องการเปลี่ยนทิศทางในการสแกนให้กดปุ่ม Up Down และเมื่อต้องการหยุดการสแกนให้กดปุ่ม PTT เพื่อหยุดการสแกนและทั้งหมดนี้คือวิธีการสแกนค้นหาช่องสัญญาณ